ที่ฉันได้เขียนมาจากบทเรียนที่เธอเคยเรียนวาจาที่ฉันเอ่ยไปมาจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอเพียงการเดินทางเพียง1 สัปดาห์1 เดือน1 ปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่าการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจในสิ่งนั้นเสริมต่อการก้าวเดินเรื่องราวที่เราเผชิญอยู่ที่เราเข้าใจมันไหมเพียงการเดินทางเพียง1 สัปดาห์1 เดือน1 ปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่าการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจในสิ่งนั้นในความรักการเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ของเรา2 คนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ